สบายดีพี่น้องปองปายเบิดทุกคนมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศฝนตกหนักอยู่บ้านข่อยเบิ่งติทงไห้ทงหน้าเต็มไปด้วยน้ำเมื่อก่อนหันบางทิศก่อนๆน่ะอยากได้น้ำแห้งเนาะแห้งแล้งบัดทีนี้ฝนตกเข้ามาน้ำท่วมเลยท่วมไห้ท่วมหน้าบัดนี้นะนี่ว่าบ่ทันได้ดำได้นี่เพราะว่ากาบ่ทันได้ใหญ่ถากาใหญ่นี่พูดได้เลยได้นี่ดีแต่ว่ายังทันได้ดำน้ำพุ่นนะน้ำท่วมคักท่วมแน่ท่วมเมิดให้หน้าน้ำล้นขั้นผอมพุ่นจะเป็นน้ำหลายตกหลายมื้อแล้วนี่นะหลายมื้อหลายคืนแล้วเพื่อนเจ้าของก็เห็นแต่ไก่ห้องจะไม่ทราบว่าน้ำท่วมหลายได้ติดตามทั่วไห้ทั่วหน้ามาเห็นน้ำสีอ่อนซ่อนน้ำขนาดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลยน้ำจะเป็นลายแท้ๆเบิ่งตกแห้งท่วมคักท่วมแน่หล่นไห้หล่นหน้ามันเป็ดหน่อยเขาก็มอกมาลินซะมวนพอดีนี่น้ำลายเป็ดกับมวนลินน้ำ